ลูกปีดินเปิดนะคะขี่จักรยานสัก10 นาทีก็ผ่านแล้วค่ะพอพ้นนั้นก็เริ่มโฮมสเตย์คาเฟ่ละหมวกอันนี้24เซตละ68นะคะคุณ กับตามเป็นกำลังศรัทธาเนาะจะว่ามาร่วมบุญด้วยกันการถวายข้าวหรือว่าการถวายเครื่องของต่างๆแก่พระภิกษุมาเดชนะแต่มันยังไม่สำแดงผลตอนนี้นะมันจะสำแดงผลเรากินราดไหมไม่ราดแยกไปหรือว่าตายยังสงสัยจะขายไม่ไหวแล้วโบพ่อหากินยากขนมพวกนี้นี่ก็อร่อยเป็นขนมปลาทอดเป็นปลาคู่10 บาทเหมือนกันครับ อันนี้ก็10 บาท10 บาท10 บาทหมดครับ3 ถุง50พี่อร่อยนะแม่3 ถุงก็ลูกมีไหมถั่วเนียนละเอียดลูกหวานไม่มากนะลูกนะไม่ใช่ได้ลูก10 อย่างหนีไปเลยลูกแถมได้ลูกหนีไปเลยไปเลยจ้าครับผมเอาเขียวใบเตยหอมเจ้าม่วงใช้ดอกอัญชันเลยครับม่วงแต่ทางญี่ปุ่นผมในใจก็น่าจะถูกไม่ย้ำเราเดินทางกันน้องไม่ดีนะก็ดูแลคนนี้แล้วมาที่คนนี้อย่างนั้นไปดู แยกเป็น2 กล่องให้นะค่ะ